โพสต์สุดหวาน13ปีที่ภูมิใจและรู้สึกโชคดีรักลงตัวมากปีใหม่สุมนรัตน์โพสต์ถึงป๋าต๊อบโชคดีมากที่ได้มาอยู่ในชีวิตของที่รักปีใหม่สุมนรัตน์และหวานใจป๋าต๊อบปฏิญญาครองคู่กันมาเป็นปีที่13แล้วและล่าสุดปีใหม่ได้โพสต์ภาพขณะป๋าต๊อบกำลังตั้งใจทำงานพร้อมเขียนข้อความระบุว่าปีที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง13ปีที่ไม่เคยหยุดแก้ไขตัวเอง13ปีที่ยังคงตั้งใจฟื้นฟูตัวเองและช่วยเหลือคนอื่นใหม่ภูมิใจและคิดว่าตัวเองโชคดีมากๆที่ได้มาอยู่ในชีวิตที่รักนะคะโดยหลังจากที่ดาราสาวได้โพสต์รูปและข้อความดังกล่าวไปก็มีเพื่อนพ้องและคนสนิทรวมไปถึงชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่อย่างมากมายเลยทีเดียว